บนโลกของคุณชีวิตทั้งหมดต้องพึ่งพานูโรเนียมสายพันธุ์ของคุณเกือบจะเหมือนกับมนุษย์ยกเว้นว่าคุณต้องการนูโรเนียมในบรรยากาศเพื่อการรับรู้เข้าใจปกติหากไม่มีผู้คนจะสูญเสียความสามารถในการจินตนาการและการคิดการไตร่ตรองเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็จะสูญเสียความสามารถในการสร้างและเก็บความทรงจำในระยะยาวแม้ว่านี่จะเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแต่องค์ประกอบสำคัญนี้ยังเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งทำให้ผู้คนของคุณเจริญรุ่งเรืองมานับพันปีแต่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำได้ค้นพบข่าวบางอย่างที่น่ากลัวแหล่งที่มาของนูโรเนียมทั้งหมดตกอยู่ในอันตรายอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ตอนนี้มันปล่อยมลพิษที่ทำลายภาวะเจริญพันธุ์ในสายพันธุ์ของคุณและหากโลกของคุณยังคงพึ่งพาทรัพยากรนี้ต่อไปคนของคุณจะสูญพันธุ์ภายใน100 ปีอย่างไรก็ตามถือเป็นเรื่องโชคดีอย่างเหลือเชื่อนักวิทยาศาสตร์ของคุณได้ค้นพบดาวหางเคลื่อนที่ผ่านซึ่งพวกเขาสามารถทำเหมืองแหล่งพลังงานทดแทนที่เรียกว่าพอลิเซตได้พอลิเซตจะไม่ก่อให้เกิดภาวะมีบุตรยากและจะให้พลังงานหมุนเวียนเช่นเดียวกับนูโรเนียมแต่มันจะไม่ให้การรับรู้เข้าใจที่ยั่งยืนในลักษณะเดียวกันด้วยการมีพอลิเซตอยู่ในบรรยากาศแทนที่จะเป็นนูโรเนียมผู้คนจะสูญเสียความคิดสร้างสรรค์ความทรงจำระยะยาวและในที่สุดวัฒนธรรมทั้งหมดของคุณจะหายไปดาวหางพอลิเซตจะอยู่ในวงโคจรเพียงไม่กี่วันเท่านั้นและหลังจากนั้นมันจะไม่กลับมาเป็นเวลาหลายศตวรรษดังนั้นสภาบริหารของสังคมของคุณจะต้องตัดสินใจทันทีว่าจะใช้นูโรเนียมต่อไปหรือทำการสำรวจเพื่อเก็บเกี่ยวพอลิเซตในตอนนี้คณะกรรมการได้แยกเป็น2 ฝ่ายมีคะแนนเท่ากันและรอการโหวตของคุณกองทหารของดร.เทลอฟยืนยันว่าคนของคุณต้องใช้นูโรเนียมต่อไปพวกเขาเชื่อว่าวัฒนธรรมของสายพันธุ์ของคุณวรรณกรรมดนตรีและศิลปะหลายศตวรรษตลอดจนความสำเร็จของคุณในด้านการเกษตรการแพทย์และเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุ้มค่ากับการมีชีวิตหากปราศจากความทรงจำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของผู้คนของคุณหรือความสามารถในการฝันถึงสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆคนบนโลกของคุณก็จะลดความสามารถลงกลายเป็นไร้ความฉลาดพวกเขาอาจจะมีความต้องการพื้นฐานในการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ครบทุกอย่างแต่ดร.เทลอฟเชื่อว่าชีวิตของคนรุ่นอนาคตจะไม่มีความหมายหากไม่มีความทรงจำจินตนาการและวัฒนธรรมแต่เนื่องจากกลุ่มของดร.เทลอฟไม่เชื่อว่าคนรุ่นอนาคตควรมีสิทธิที่จะดำรงอยู่หากพวกเขาไม่สามารถสร้างอารยธรรมเพิ่มเติมจากที่พวกเขาสืบทอดได้ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามรักษาพวกเขาไว้นอกจากนี้ไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตใดๆได้รับอันตรายจากการพึ่งพายูโรเนียมอย่างต่อเนื่องสายพันธุ์ของคุณควรยอมรับชะตากรรมและสูญพันธุ์ไปอย่างมีศักดิ์ศรีดร.คาฮันและพรรคพวกของเขาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งพวกเขายอมรับว่าการเปลี่ยนไปใช้พอลิเซตจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้คนลดลงแต่เมื่อมันตอบสนองความต้องการพื้นฐานได้พวกเขาก็จะยังคงสามารถสัมผัสกับความสุขชนิดหนึ่งดังที่สังเกตพบได้ในรูปแบบชีวิตอื่นๆที่ซับซ้อนน้อยกว่าและแม้ว่าจะไม่มีโอกาสให้คนของคุณพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับดร.คาฮันก็คือเราจะรักษาชีวิตเอาไว้ฝ่ายของดร.คาฮันเชื่อว่าความต่อเนื่องของชีวิตเพียงอย่างเดียวก็มีค่าอย่างไม่สามารถเปรียบเทียบได้พวกเขายังเชื่อว่าโดยเฉลี่ยแล้วสมาชิกทุกคนในสายพันธุ์ของคุณมีส่วนช่วยในรูปแบบเล็กๆแต่สม่ำเสมอในชีวิตที่ดีขึ้นของผู้คนของคุณดังนั้นหากเลือกทำให้แน่ใจว่าประชาชนของคุณจะคงอยู่ต่อไปคุณก็จะสามารถเพิ่มความสุขให้กับสปีชีส์ของคุณได้ในที่สุดแต่ดร.เทลอฟปฏิเสธความคิดที่ว่าการเพิ่มความสุขให้สูงที่สุดเป็นเป้าหมายสูงสุดของการใช้ชีวิตพวกเขาเชื่อว่าชีวิตที่มีค่าไม่เพียงแต่ประกอบด้วยความสุขเท่านั้นแต่ยังต้องมีความหมายด้วยและการทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมโยงในห่วงโซ่ของประเพณีและการรักษาสิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรมเป็นแหล่งพื้นฐานที่สุดของความหมายที่สปีชีส์สามารถมีได้เพียงการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปเช่นสัตว์เลี้ยงที่พอใจจะไม่มีคุณค่าในขณะเดียวกันผู้สนับสนุนพอลิเซตเชื่อว่าไม่มีความแตกต่างในเรื่องพื้นฐานจริยธรรมหากเลือกการสูญพันธุ์ดร.คาฮันยืนยันว่าไม่มีความแตกต่างทางศีลธรรมระหว่างสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราอนุญาตให้เกิดขึ้นในขณะที่เราสามารถเลือกผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปได้ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้าหากผู้คนของคุณหยุดโอกาสในการมีชีวิตอยู่แต่การตัดสินใจโดยรู้ว่าจะส่งผลให้สูญพันธุ์นั้นเทียบเท่ากับการฆาตกรรมจำนวนมากทั้งสองฝ่ายมีเรื่องให้ต้องถกเถียงกันอีกมากแต่สภาต้องการการโหวตของคุณในตอนนี้และมันจะเป็นอย่างไรนูโรเนียมสักครู่หรือพอลิเซตตลอดไปฝึกฝนทักษะการใช้เหตุผลของคุณอย่างต่อเนื่องด้วยวิดีโอเหล่านี้
และสมัครรับข้อมูลจากช่องของเรา คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเมื่อใดที่ต้องมีเครื่องมือเพื่อไขปริศนาทางจริยธรรม